ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าอะไรคือ3สิ่งที่เราหลายคนมักจะเข้าใจผิดกันเมื่อพูดถึงเรื่องของ productivity สวัสดีครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยผมชื่อวินนะครับตอนนี้เป็นพอดแคสเตอร์อยู่กับช่อง The Library ครับก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากดูผลงานของผมเนี่ยก็สามารถไปฟังได้ที่ช่อง The Library เลยนะครับเกี่ยวกับรายการ The Article ครับซึ่งผมจะสรุปบทความต่างๆที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันแต่ว่าในคลิปนี้ครับผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของ productivity ก่อนหน้านี้ครับในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้แชร์เกี่ยวกับเรื่องของ productivity equation แล้วก็โหมดการทำงานต่างๆของ productivity ไม่ว่าจะเป็น pilot plane แล้วก็ engineer ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถกดดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับหรือไม่ก็ด้านนี้แต่ว่าในวันนี้เราจะมาดูว่าอะไรคือ3สิ่งที่ผู้คนครับส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดกันเมื่อเราพูดถึงเรื่องของ productivity ข้อแรกประโยคที่บอกว่าเราไม่มีเวลาเนี่ยหรือว่า I don't have time มันคือสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงครับเวลาที่เราบอกว่าเราไม่มีเวลาทำอย่างนั้นเราไม่มีเวลาทำอย่างนี้เราไม่มีเวลาออกกำลังกายเราไม่มีเวลาอัดคลิปเพื่อทำคลิปเพิ่มเติมใน1วันเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่มีเวลาครับแต่เราเพียงแค่เห็นว่ามันสำคัญไม่พอเท่านั้นเองเวลาครับเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้มันเป็นปัจจัยหนึ่งที่เราทุกคนครับล้วนสามารถควบคุมได้ถึงมันอาจจะดูเหมือนว่าเราไม่สามารถควบคุมได้จริงๆแต่จริงๆแล้วเราสามารถควบคุมได้ครับเพราะถ้าเกิดเราลองสังเกตตัวเองดูดีๆทุกวันนี้เราอาจจะบอกว่าเราไม่มีเวลาแต่ทุกคนลองเลื่อนในโทรศัพท์ครับโทรศัพท์ผมตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนด้วยซ้ำแต่ทุกคนลองเลื่อนเช็คดูครับในประวัติการใช้งานสกรีนไทม์ของคุณว่าคุณใช้โทรศัพท์ไปกี่ชั่วโมงต่อวันและลองเช็คดูครับว่าแอปที่คุณใช้เวลามากที่สุดคือแอปอะไรแล้วผมก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นตัวของ IG TikTok YouTube แล้วก็ Facebook อย่างแน่นอนใช่ไหมฮะอาจจะลองเปิดเช็คดูครับเพื่อความชัวร์แต่นั่นแหละสุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนล้วนกำลังเลือกให้เวลากับบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลาครับและเราก็เลือกที่จะไม่ให้เวลากับบางสิ่งบางอย่างด้วยการเห็นว่ามันไม่สำคัญมากพอนั่นเองและหลังจากนี้ครับประโยคที่ว่าฉันไม่มีเวลาหรือว่าเราไม่มีเวลาเนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงครับเราควรจะเลิกพูดคำนั้นเลยสมมุติว่ามีคนชวนเราไปออกกำลังกายหรือว่าชวนเราไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราตอบว่าเฮ้ยโทษทีเราไม่มีเวลาจริงๆแล้วคุณแค่เลือกที่จะไม่ให้เวลากับสิ่งเหล่านั้นครับเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญสำหรับคุณเท่านั้นเองอย่างที่2เราควรมองข้าม motivation หรือว่าความรู้สึกที่อยากทำนั่นเองโดยปกติแล้วเวลาที่เรามีแผนว่าอยากจะเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยจริงๆแล้วมันมีขั้นตอนอยู่เบื้องหลังนะครับซึ่งมันจะมีทั้งหมด3ขั้นตอนอย่างแรกมันคือเรื่องของความคิดของเราครับเราต้องเริ่มคิดก่อนถูกไหมว่าเราอยากจะทำสิ่งนั้นมันเลยเริ่มต้นด้วยเรื่องของ thoughts ครับความคิดและหลังจากนั้นพอเราเริ่มคิดสิ่งถัดมามันคืออะไรครับแน่นอนมันคือเรื่องของการกระทำถูกต้องไหมครับซึ่งก็คือ actionแต่คราวนี้มันยังเหลือองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนสามารถเดากันได้แล้วตั้งแต่หัวข้อมันคือเรื่องของ motivation ครับในหลายๆครั้งเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราเพียงแค่คิดแล้วเราก็ทำถูกต้องไหมฮะแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ครับจริงๆแล้วทุกการกระทำของเรามันต้องมีความรู้สึกว่าอยากทำอยู่เบื้องหลังด้วยซึ่งก็คือเรื่องของ motivation นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไซเคิลของมันก็คือจะเริ่มจากความคิดของเราพอเราเริ่มแล้วว่าเรามีความคิดว่าอยากจะทำอย่างเช่นเฮ้ยเราอยากอ่านหนังสือเราต้องการอ่านหนังสือไม่ใช่คำว่าอยากเนาะคิดว่าในสมองเราอาจจะสั่งว่าโอเคเราต้องอ่านหนังสือแล้ววันนี้ทั้งหมด10หน้าจากความคิดเราส่งไปหา motivation แต่อยู่ดีๆเราใจเราลึกๆเราบอกว่าเฮ้ยไม่เอาวันนี้ขี้เกียจสัญญาณนี้บางทีอาจจะไม่ถูกส่งต่อไปที่ action นะครับและสุดท้ายเราก็อาจจะไม่ได้ลงมือทำเพราะว่ามันมีความรู้สึกลึกๆว่าเราไม่อยากทำนั่นเองสุดท้ายมันก็เลยไม่ได้เกิดขึ้นแต่ครับถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าเรามี motivation เรารู้สึกว่ามีแรงกระตุ้นเราอยากทำเราอาจจะไปดูซีรีส์นึงเราอาจจะไปเจอเพื่อนที่เขาเก่งมากๆแล้วเรามีไฟขึ้นมาเราเลยอยากลงมือทำพอความคิดส่งข้อมูลไปที่ motivation แล้วมันตอบรับว่าเฮ้ยวันนี้อยากทำมันก็จะส่งต่อไปที่ action ก็คือเรื่องของการกระทำนั่นเองแต่นี้แสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่าเรื่องของ motivation หรือว่าความรู้สึกว่าอยากทำหรือไม่อยากทำเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถพึ่งพามันได้บางทีในบางงานครับเราจำเป็นจะต้องทำสิ่งนั้น แม้ว่าเราจะรู้สึกยังไงก็ตามเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้สิ่งที่เรียกว่า motivation ของเราเนี่ย
เป็นสิ่งที่ควรจะมองข้ามจริงๆหรือว่าควรจะตัดออกไปจากสมการด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เอาแต่จะลังเราไว้ครับถ้าวันไหนที่เรารู้สึกไม่อยากทำแต่วันไหนถ้าเรารู้สึกอยากทำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นข้อดีในตัวสิ่งที่เราควรจะเอามาแทนที่ของเรื่องของ motivation เนี่ยมันคือเรื่องของ discipline ครับ discipline หรือที่แปลว่าวินัยนั่นเองถ้าเรามี discipline เราจะลงมือทำสิ่งนั้นไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไงก็ตามนี่คือสิ่งที่เราจะต้องบ่มเพาะขึ้นมาแต่ทุกคนก็อาจจะตั้งคำถามเพิ่มเติมว่ามันก็ดูเป็นสิ่งที่ดูเข้าใจเรียบง่ายเนาะแค่มีวินัยแต่คำว่าแค่มีวินัยเนี่ยมันพูดง่ายครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำยากมากๆเพราะถ้าเกิดทุกคนมีวินัยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็คงประสบความสำเร็จไปแล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่2วิธีครับที่ผมใช้เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีเรียกว่า discipline มากขึ้นหรือว่าทำในสิ่งที่ควรจะต้องลงมือทำมากขึ้นอย่างแรกครับคือการที่ทำให้เรื่องที่คุณตั้งใจว่าจะทำเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่น่าทำมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณอาจจะต้องอ่านหนังสือสอบแล้วกันแต่ว่าวันสอบเนี่ยมันอาจจะยังห่างไปอีก7วันเลยตั้ง1อาทิตย์ยังเหลือเวลาเหลือเฟือแต่ในใจก็รู้นะว่าถ้าอ่านตั้งแต่วันนี้ก็จะไม่เหนื่อยในช่วงวันสุดท้ายแต่ว่าบางทีมันความ motivation ไงมันไม่มี motivation มันไม่อยากทำแต่ว่าถ้ามันมีวินัยคุณก็จะสามารถลงมือทำได้วิธีการที่เราจะสามารถทำให้ตัวเองอยากลงมือทำมากขึ้นมันคือเรื่องของการจัดโต๊ะก็ได้ทำให้โต๊ะที่นั่งทำงานเนี่ยมันดูดีมากขึ้นเพราะแน่นอนถ้าเกิดโต๊ะมันรกโต๊ะมันไม่ได้ถูกจัดเป็นระเบียบใครๆก็ไม่อยากนั่งทำงานตรงนั้นหรอกครับวิธีการก็คือลงมาทำความสะอาดโต๊ะทำความสะอาดโต๊ะให้หน้านั่งทำความสะอาดโต๊ะให้หน้านั่งทำงานเพียงเท่านี้มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากลงไปนั่งทำงานมากขึ้นละหรือไม่ก็อาจจะไปคาเฟ่ข้างนอกก็ได้นัดเพื่อนก็ได้ไปทำงานด้วยกันทำให้มันดูน่าอยากทำมากขึ้นเท่านี้มันก็จะทำให้เรื่องของการลงมือทำเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นละและอย่างที่2ครับมันคือเรื่องของการทำให้การที่คุณไม่ลงมือทำเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เจ็บปวดสำหรับข้อนี้มันคือเรื่องของการลงโทษครับคุณต้องคิดบทลงโทษบางอย่างมาเลยจากการที่คุณไม่ได้ทำสิ่งที่คุณตั้งใจว่าจะทำถ้าเกิดวิธีการที่ผมใช้เองมันคือเรื่องของการเอาเงินมาเดิมพันเลยแบบบอกเพื่อนเลยว่าถ้าผมทำไม่ได้ตามสิ่งที่ตัวเองบอกว่าจะทำเนี่ยผมจะโอนเงินให้เพื่อนเลย500คุณอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้หรือวิธีนึงก็คือถ้าคุณไม่สามารถทำได้คุณก็อาจจะจำเป็นจะต้องไปวิ่งรอบเขื่อนก็ได้วิ่งสัก6 กิโลเพื่อเป็นการลงโทษตัวเองวิธีไหนก็ได้ครับเพื่อเป็นการทำให้คุณรู้สึกแย่จากการที่ไม่ทำสิ่งที่คุณตั้งใจว่าจะทำเพียงเท่านี้ครับคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องมี motivation ละหรือมันอาจจะเรียกว่า motivation ก็ได้นะเพราะว่าไม่อยากเสียเงินให้เพื่อนหรือว่าไม่อยากไปวิ่งคุณก็เลยมีแรงในการลงมือทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าและสิ่งสุดท้ายที่เราหลายคนมักจะเข้าใจผิดกันเกี่ยวกับเรื่องของ productivity มันคือ multitasking ครับการทำงานมากกว่า1อย่างหลายคนอาจจะมองว่า multitasking เนี่ยดูเป็นทักษะที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเราทำหลายสิ่งได้เสร็จในเวลาเดียวกันแต่ความเป็นจริงแล้วครับถ้าอ้างอิงจาก research มันเป็นสิ่งที่ทำลายความ productive ของคุณเป็นอย่างมากสมมติว่าคุณกำลังทำงานบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วมันมีแชทเด้งขึ้นมาติ้งแล้วคุณหันไปสนใจแชทนั้นเนี่ยนั่นเท่ากับว่าคุณได้สูญเสียสมาธิไปเยอะมากๆแล้วนะครับเพราะว่าจากหนังสือ Deep Work ของคุณคาร์ล นิวพอร์ตที่ผมกำลังอ่านอยู่เนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดเราหันความสนใจของเราจากงานหนึ่งไปสู่อีกงานหนึ่งแล้วเรากลับไปทำงานเดิมอีกรอบเนี่ยความสามารถในการจดจ่อของเราหรือความสามารถในการโฟกัสของเราจะลดลงไปเยอะมากเลยครับซึ่งสภาวะนี้มันจะเรียกว่าสภาวะการจดจ่อตกค้างคือการที่พอเราขยับจากงานหนึ่งไปอีกงานหนึ่งสมาธิของเรายังโฟกัสอยู่ที่งานเก่าอยู่ถึงแม้ว่าในหัวเราคิดว่าเราจดจ่อที่งานใหม่แล้วนะแต่ว่าในจิตใต้สำนึกเราครับมันยังคิดถึงเรื่องงานเก่าอยู่และนั่นมันก็กินพลังงานของเราเป็นอย่างมากสุดท้ายแล้วครับถ้าเกิดเราทำแบบนั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถโฟกัสได้สักงานเลยแล้วเราก็จะเสียพลังงานมากขึ้นส่งผลให้ภาพรวมเนี่ยประสิทธิภาพในการทำงานของเรามันจะลดลงเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือการโฟกัสเพียงแค่1อย่างในช่วงระยะเวลาการทำงานของคุณครับสมมติว่าคุณอาจจะแบ่งก็ได้คุณทำงาน8ชั่วโมงต่อวันแต่ก็แบ่งเป็นเซกชันเลยว่า2ชั่วโมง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 แรกโฟกัสกับงานหนึ่งอีก2ชั่วโมงถัดไปโฟกัสกับอีกงานหนึ่งและพยายามเข้าสู่โหมดหนึ่งครับหรือว่าเข้าสู่สภาวะหนึ่งที่เรียกว่า flow state ครับมันคือสภาวะที่คุณเนี่ยจดจ่อกับงานของคุณแบบเต็มที่มากๆเลยแล้วคุณก็ดำดิ่งกับงานนั้นมากๆจนคุณลืมเวลาเลยว่าแบบเวลาผ่านมานานแค่ไหนแล้วเพราะคุณโฟกัสและจดจ่อกับงานนั้นมากๆในหัวคุณเนี่ยจะไม่มีสิ่งอื่นเลยนอกจากงานชิ้นนั้นถ้าคุณสามารถเข้าถึง flow state ได้เนี่ย
คุณจะสามารถสร้างผลงานที่มีคุณภาพมากขึ้นสร้างผลงานที่หลายคนครับไม่สามารถลอกเลียนแบบคุณได้และจะเป็นผลงานที่คุณภาคภูมิใจอย่างแน่นอนวิธีการที่เราจะสามารถเข้าถึง flow state ได้คือเราจะต้องทำในสิ่งที่มันยากและท้าทายแต่ประเด็นก็คือต้องอย่ายากจนเกินไปด้วยความยากต้องอยู่ในระดับที่มันพอดีเพราะว่าถ้าเกิดมันสูงเกินไปคุณก็คงจะไม่อยากทำถ้ามันง่ายเกินไปมันก็คงจะกลายเป็นสิ่งที่น่าเบื่อแต่ถ้ามันอยู่ในระดับที่พอดีมันท้าทายแบบพอดีเท่านี้คุณก็รู้สึกว่าคุณแบบอยากจะเอาชนะมันอยากเต็มที่กับมันอยากจะสร้างผลงานที่ดีที่สุดออกมาและนั่นแหละครับก็คือวิธีการที่คุณจะสามารถเข้าสู่ flow state ได้ถ้าเกิดมองให้เห็นภาพมากขึ้นนะสมมุติแล้วกันคุณเล่นตีเทนนิสกับเด็ก4 ขวบคุณคิดว่าคุณจะรู้สึกท้าทายไหมครับแน่นอนว่าไม่คุณจะรู้สึกว่าแบบมันน่าเบื่อมากเลยคุณชนะได้สบายเลยแต่ถ้าเกิดคุณเล่นกับคนที่เก่งเกินไปอีกคุณก็รู้สึกว่าท้อแท้แล้วไม่อยากเล่นเลยตีไป1 ทีปุ๊บเขาซัดกลับมาปุ๊บคุณแพ้เลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณเล่นกับคนที่เขาเก่งแบบพอดีเก่งกว่าคุณนิดนึงแล้วคุณรู้สึกว่าแบบมันท้าทายมันสนุกมันสนุกแบบมันที่ได้แข่งกับคนที่สูสีอาจจะเก่งกว่าคุณนิดนึงแล้วคุณก็ได้แบบดึงศักยภาพสูงสุดของคุณออกมาในช่วงเวลานั้นผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดคุณกำลังตีเทนนิสกับคนแบบนั้นครับคุณจะไม่คิดถึงเรื่องอื่นเลยไม่คิดว่าหลังจากนี้จะกินข้าวอะไรดีแต่แค่จดจ่อว่าแบบจะทำยังไงเพื่อที่จะชนะคนตรงหน้าให้ได้และเมื่อคุณคิดอย่างนั้นเต็มที่เนี่ยนั่นแหละครับคือสภาวะ flow stateคือคุณโฟกัสและจดจ่อกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มากๆและนอกจากนั้นคุณก็ยังจะรู้สึก fulfill คุณยังรู้สึกสนุกกับการได้ทำสิ่งเหล่านั้นด้วยและนั่นแหละครับก็คือ3สิ่งที่เราหลายคนมักจะเข้าใจผิดกันเมื่อพูดถึงเรื่องของการเป็นคนที่ productive มากขึ้นอย่างแรกถ้าเกิดผมทวนอีกรอบนึงคือประโยคที่ว่าI don't have time หรือว่าเราไม่มีเวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงครับเราควรกำจัดออกไปจากการพูดของเราเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันมีอยู่เพียงแค่ว่าอะไรที่เราให้ความสำคัญกับอะไรที่เราไม่ให้ความสำคัญอย่างที่2มันคือเรื่องของ motivation ของเราครับเราไม่จำเป็นจะต้องมี motivation ในการทำงานสุดท้ายแล้วสิ่งที่มาแทนที่ได้มันคือเรื่องของ discipline ครับทำยังไงก็ได้ให้เรามีระเบียบวินัยมากที่สุดแล้วเราจะสามารถลงมือทำได้แม้ว่าเราจะรู้สึกไม่อยากทำก็ตามและอย่างที่3ครับอย่างสุดท้าย multitasking ครับที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่multitasking เป็นสิ่งที่ทำลายความ productive ของเราจะต้องโฟกัสเพียงแค่1 อย่างและตั้งเป้าเพื่อเข้าสู่ flow state ในการทำงานเหล่านั้นให้ได้ครับและสำหรับใครที่สนใจเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ productivity แบบนี้ครับผมก็มีการทำคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของ productivity equation สมการของการเป็นคนที่ productive มากขึ้นเนี่ยมีทำคลิปนั้นเอาไว้แล้วด้วยก็ถ้าคุณสนใจนะครับก็สามารถดูต่อได้ที่คลิปตรงนี้เลยแล้วก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเรียนรู้ไปด้วยกันก็ถ้าเกิดคุณชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ